เป็นมะเร็งสมองระยะที่4ครับอยู่เฉยก็เป็นลมชักไปเฉยครับเวลาป่วยแล้วเวลาท้ออยู่คนเดียวเนี่ยมันเครียดนะเวลาไม่มีใครแบ่งเบาความเจ็บป่วยออกไปเนี่ยมันตอมใจนะมีคนถามผมเหมือนเป็นเงี้ยมาหลายคนละผมก็บอกได้นะว่าผมอยากจะหยุดแต่ถ้าผมเซ้งนะผมเซ้งให้100 ล้านมาเอาไว้ได้เลยคือผมให้หมดทุกอย่างเลยเชื่อไหมผมเชื่อนะผมทำงานเชือดหมูเองผลสุดท้ายผมก็ไปโดนเจาะคอนอนร้องไห้ทุกวันน้ำตาไหลทุกวันคิดถึงบ้านเพราะเขาญาติตอนนั้นเขาไม่ให้เจอก่อนที่รักษาเขาจะเรียกเงินเราเลย5 ล้านนำมาวางไว้เลยนะกลัวว่ารักษาไปแล้วไม่มีเงินคืนเขาสวัสดีครับผมเอสุรชัยเพ็งผ่องหรือใจงามซุปเปอร์พิกครับผมเป็นมะเร็งสมองระยะที่4ครับก็ตอนนั้นผมไปฟิตเนสที่แถวบ้านแล้วพอกำลังฟิตเนสเสร็จกำลังจะกลับบ้านแล้วชักก่อนพอชักเสร็จปุ๊บไปถึงโรงพยาบาลพอเข้าเครื่อง MRI พอฉายแสงเสร็จปุ๊บเขาบอกว่ามีก้อนเนื้อที่สมองก็เลยเซ็นผ่าตัดวันนั้นเลยแล้วก่อนที่พี่เอจะเป็นนะครับมันมีสัญญาณหรือมีอะไรบอกไหมครับพี่ไม่มีเลยอยู่เฉยก็เป็นลมชักไปเฉยครับไม่เคยรู้แต่ว่าคือตอนนั้นที่ผมเป็นโควิดที่ผมนอนโรงพยาบาล100 วันมันตอนรักษาหายมาใหม่ๆมันมีก้อนเลือดในสมองก้อนนิดเดียวแล้วทีนี้ภายในเวลา3 ปีมันโตมา6 เซนซึ่งเราไม่รู้ตัวแล้วพอล้มชักไปปุ๊บเราก็เลยต้องผ่าตัดออกเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ผ่าเนี่ยมันก็จะเกิดการชักบ่อยผมก็กลัวว่าบางทีผมไปแข่งรถด้วยตอนอยู่บนรถแล้วอย่างก็คือการใช้ชีวิตมันก็ไม่โอเคอันตรายเผื่อขับรถไปพาครอบครัวไปแล้วชักขึ้นมาเงี้ยรถชนก็เลยตัดสินใจผ่าเลยดีกว่าผ่าวันที่15 กุมภาเลยผมเซ็นผ่าเองหมดเลยผมผ่าที่โรงพยาบาลมหาชัย2แต่ทุกวันนี้ผมไปรักษาที่ศิริราชปิยการุณไปกินยาอาจารย์หมอที่นั่นก็ฉายแสงที่นั่นค่ารักษาไปทีก็7-8 หมื่นฉายแสงเคมีบำบัด30 ครั้งแล้วครับตอนครั้งแรกที่พี่เอรู้ตัวนะครับว่าเป็นแล้วเป็นรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ผมก็ไม่กลัวนะเพราะหนักกว่านี้ผมผ่านไปแล้วผมคิดเดียวคือว่าผ่าตัดเสร็จปุ๊บรักษาตัวเองจะอยู่ได้กี่ปีหรือกี่ปีก็วัดกันไปผมคิดอย่างนี้นะเพราะว่าผมผ่านโควิดมาโควิดนี่หนักกว่าไอ้นี่แน่นอนเขาบอกว่ามีครับตอนนี้ผมไปตรวจมาเนี่ยโรคมันไม่เพิ่มแต่เราต้องคุมมันให้หายขาดเหมือนคนเราเป็นแผลเนี่ยยังไงมันต้องทิ้งรอยแผลเป็นไว้อยู่แล้วตอนนี้มันเป็นเหมือนรอยแผลเป็นอยู่แต่เพียงว่าเราต้องไม่ให้เชื้อมันเกิดคือมันต้องผ่าตัดก่อนเอาก้อนเนื้อร้ายออกพอก้อนเนื้อร้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องฉายแสงแล้วกินยาเคมีบำบัดคล้ายๆคีโมแต่ผมกินเป็นยานอกตกเม็ดละ 4,000 วันละ2 เม็ด30 วันไม่ต้องคีโมก็คือกินยาแต่ว่ามันก็มีอ่อนแรงบ้างมีแบบผลกระทบผลข้างเคียงของยาเอฟเฟกต์ยาทีนี้ไปเอายาปุ๊บยาก็เพิ่มเริ่มแรงขึ้นนะจาก20 มิลลิกรัมก็เป็น250 มิลลิกรัมกินไปก็บางทีก็ปวดท้องบ้างปวดกระดูกปวดคอบ้างก็กินยาก็คือ5 วันไม่ต้องทำอะไรเลยนอนอย่างเดียวเดือนนึงกิน5 วันจากเคยกิน30 วันมากินเดือนนึง5 วันแล้วแต่ยามันจะแรงขึ้นผมร่วงไหมครับเป็นร่วงครับเนี่ยนี่คือรอยผ่าแล้วก็พอฉายแสงตรงเนี้ยพอฉายไปปุ๊บเหมือนก็เอฟเฟกต์ของการฉายแสงมันก็ทำให้ผมร่วงแต่3 เดือนมันก็เดี๋ยวขึ้นเนี่ยตอมันขึ้นแล้วถ้ารวมกับโควิดด้วยก็ประมาณ10 ล้านคือผมได้ตัวแทนประกันชีวิตดีผมป่วยเนี่ยผมแทบไม่ต้องฟักสักบาทเลยมีแต่ประกันชีวิตจ่ายให้แต่เพียงว่าถ้าเกิดเป็นเงินเราที่เราจ่ายเนี่ยประมาณ10 ล้านแล้วเพราะบินที่เขาจ่ายไปผมเก็บไว้หมดแล้วตัวแทนเขาซัพพอร์ตผมดีไงผมทำปีหนึ่งประกันปีละ130,000เจอจ่ายจบโรคร้ายแล้วก็เป็นอะไรเข้าโรงพยาบาลปุ๊บนิดหน่อยเนี่ยเขารักษาให้หมดเลยคือคนเราตอนนี้เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่พอเป็นไปแล้วเนี่ยมันช่วยเราได้คุณลองคิดดูดิผ่าตัดที100,000 ฝ่าไม่มีตังค์จะได้ผ่าไหมไม่มีประกันชีวิตคุณจะเข้าห้องผ่าตัดไหมล่ะโควิดหนักกว่าผมถึงขั้นปั๊มหัวใจโควิดนี่วัดวันต่อวันเลยลุ้นวันต่อวันเลยคือนอนโคม่าอยู่45 วันนอนไม่มีสติอยู่45 วันแล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่หายใจไม่ออกอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแล้วหายใจไม่ออกเลยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนตรวจโควิดมันต้องรอ2 วันแล้วเราตรวจเนี่ยจังหวะเย็นนั้นกลับมาบ้านอยู่เฉยมันฮึบ
อากาศมันหายไปเองก็ซวยแล้วทำไมอากาศมันหายไปเองวะก็เลยให้แฟนกับพ่อพาไปโรงพยาบาลทีนี้ก็ไปรู้ผลโรงพยาบาลว่าติดโควิดทีนี้ก็ทำการรักษาเลยแล้วก็เข้า ICU อีกวันหนึ่งเลยอยู่ ICU เลยผมเป็นโควิดรุ่นแรกเลยรุ่นที่แบบเพิ่งเข้ามาไทยใหม่ๆเลยรุ่นที่ตายกันเป็นเบื่อเลยนะยาที่ฉีดผมที่ต้านโควิดเข็มละ100,000น่ะมันเป็นยาคือรักษาตามอาการคือเราเป็นตรงนี้คือเราก็ต้องฉีดก็กระตุ้นขึ้นมาเพื่อจะเลี้ยงตัวเราเองอ่ะผมต้องอยู่ใกล้ชิดกับหมอเลยเพราะว่าบางทีออกซิเจนดีก็ดีออกซิเจนต่ำก็ต้องระวังโอกาสที่จะไปมันสูงคือแค่สลบไปอ่ะก็45 วันแล้วเป็นเจ้าชายนิทรามันลงปอดไปแล้วมันก็ทำให้เราเหนื่อยแล้วคือหมอเนี่ยไม่ให้ตื่นเพราะตื่นแล้วมันเหนื่อยคือว่าถ้าเกิดผมตื่นเนี่ยผมรู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาหรือว่าพูดคุยอะไรเงี้ยมันทำให้ผมเหนื่อยแล้วออกซิเจนผมจะต่ำต้องฉีดยาช่วยให้หลับไม่รู้ตัวเองพอตื่นมาปุ๊บก็พูดไม่ได้เพราะว่าพอเจาะคอแล้วมันพูดไม่ได้แล้วถูกมัดแขนมัดขาไว้เพื่อว่าไม่ให้ดึงท่อไม่ให้ดึงสายน้ำเกลืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมดื้อหมายถึงว่าเราอยากหายกระตือรือร้นที่อยากจะหายแต่ร่างกายเราไม่ไหวพอตอนหลังเริ่มฟังพยาบาลเริ่มฟังคำแนะนำก็เลยค่อยๆปรับตัวนอนร้องไห้ทุกวันน้ำตาไหลทุกวันคิดถึงบ้านเพราะเขาญาติตอนนั้นเขาไม่ให้เจอกักตัวไม่ให้เจอคุยกับใครก็ไม่ได้นอนดูนาฬิกาเดียวแต่ตอนก่อนก่อนที่รักษาโควิดเขาจะเรียกเงินเราเลย5 ล้านนำมาวางไว้เลยนะเพราะกลัวว่ารักษาไปแล้วไม่มีเงินคืนเขาแต่ตัวแทนผมมันไวไงมันก็ประสานงานปุ๊บทุนประกัน10 ล้านอย่างนี้รักษาต่อเนื่องเลยมันก็เลยเป็นโจทย์ที่ดีกว่าคนอื่นเขาหน่อยแต่ห้องผมที่ ICU รวมไม่เหลือสักคนนะผมรอดคนเดียวเพราะว่าโรงพยาบาลมันแดงหมดไม่มีแบบจะไปนอนเดี่ยว ICU ไม่มีออกจากห้อง ICU มาเลยไม่ได้ออกห้องธรรมดามาเลยแล้วกลับบ้านมาพักฟื้นกายภาพบำบัดต้องเอาจ้างหมอจากโรงพยาบาลมาที่บ้านมาดูแลมีพยาบาลส่วนตัวต่างหากก็แข่งรถได้นะเพราะว่าไปแข่งรถมาเมื่อเดือนที่แล้วแต่เพียงว่ามันบางทียังอาจจะช้าอยู่หน่อยบ้างแต่เพียงว่าเราอยู่บ้านเราก็เบื่อไม่รู้จะทำอะไรก็เลยขอที่บ้านไปแข่งรถที่แรกเขาก็ห้ามเหมือนกันแล้วเราก็ความชอบนะทำไงได้เขาก็เลยปล่อยเราไปแล้วก็ได้สนุกกับเพื่อนครับเชื่อไหมผมเชื่อนะเพราะผมก็เคยตอนที่ผมเป็นโควิดผมทำงานเชือดหมูเองเพราะลูกน้องผมเริ่มป่วยผมก็เชือดคอเองอะไรเองใช่ไหมผลสุดท้ายผมก็ไปโดนเจาะคอแทงปอดเนี้ยเหมือนเราไปทำเขาอย่างเงี้ยแต่เรื่องที่มะเร็งสมองเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นเอฟเฟกต์จากโควิดด้วยตอนนี้ผมทำบุญเยอะมากเลยผมซื้อโคเป็นตัวแล้วผมก็ปล่อยเลยแล้วก็ทำบุญถวายผ้าไตรจีวรสังฆทานอะไรพวกนี้เสริมดวงแล้วบางทีงานวันนี้ผมให้ลูกน้องทำบ้างแต่ผมมาอยู่ข้างหลังแต่ลูกน้องก็ได้ดีทุกคนมีงานมีท้องใส่มีรถขับกันทุกคนเพราะมาที่ทำงานกับผมนะสตาร์ทวันหนึ่งวันละ900เสมียนวันหนึ่งวันละ1,200ก็มันรับผิดชอบหลายเรื่องตามลูกค้าไงว่าจิกลูกค้าแล้วกันบัญชีรับซื้อขายออกต้นทุนทุกอย่างเราทำมาเองหมดแต่เพียงว่าพอเราปล่อยมือให้เขาทำเราก็ต้องยอมจ้างที่แพงหน่อยแล้วถ้าเชื่อเรื่องเป็นการอย่างนี้คิดจะหยุดทำบ้างไหมครับมีคนถามผมเหมือนเป็นอย่างนี้มาหลายคนแล้วผมก็บอกได้นะว่าผมอยากจะหยุดแต่ถ้าผมเซ้งให้100 ล้านมาเอาไว้ได้เลยคือผมให้หมดทุกอย่างเลยแต่ถ้าเกิดผมอย่างเงี้ยก็ยังทำไปต่อจนทุกวันนึงว่าลูกบอกว่าป๊าหนูไม่เอานะอะไรนะถึงจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมก็ไม่อยากให้ลูกเขาทำมากว่าอยากให้เขาไปเรียนอยากให้ไปเรียนหมอให้ไปช่วยคนอะไรมาใช่ที่ไม่เสียดายธุรกิจที่สร้างมาผมคิดว่าเงินมันหาได้ตลอดนะจริงผมไม่คิดว่าเงินมันไม่ยากสำหรับผมเสียดายไหมก็ไม่เสียดายแต่ก็อาจจะเสียใจนิดนึงว่าเราสร้างมาเป็น10-20 ปีนะนี่ผมทำตั้งแต่อายุ17ตอนนี้ผม35แล้วครอบครัวแฟนแล้วก็ลูกแล้วก็พนักงานในบริษัทผมทุกคนก็วันที่ผมผ่าเขามากันหมดเต็มหน้าห้องผ่าตัดเลยก็ให้กำลังใจผมอะไรผมออกมาผมก็เห็นทุกคนเงี้ยให้กำลังใจแล้วก็คอยถามเฮียเป็นไงบ้างเฮียแข็งแรงขึ้นยังอะไรเงี้ยครับก็ทำให้สู้ต่อไปครับ
สุขภาพ เพราะผมเคยไปนอน100 วันอ่ะผมมีเงินนะแต่ผมซื้อตัวเองออกมาจากโรงพยาบาลไม่ได้ให้ไปกอง20-30 ล้านผมก็ซื้อตัวเองออกจากความป่วยไม่ได้ ตอนเนี้ยถ้าเขามาบอกพี่เลยว่าธุรกิจพี่ให้เหลือ0แต่ว่าพี่หายทุกอย่างที่พี่เป็นอยู่ เอา พี่เอาสุข เอา ภาพ เอาเวลาป่วยแล้วเวลาท้ออยู่คนเดียวเนี่ยมันเครียดนะเวลาไม่มีใครมาช่วยแบ่งเบาความเจ็บป่วยออกไปเนี่ยมันตอมใจนะ ทุกวันนี้ความสุขที่สุดในชีวิตคืออะไรครับพี่ ก็คือเห็นกิจการไปได้สวยครับ แล้วก็ให้ลูกเรียนดีๆ แล้วก็พ่อแม่ไม่เจ็บไม่ป่วยดูแลหลานก็ผมก็มีความสุขแล้ว ไม่ป่วยขึ้นไม่เจ็บมากขึ้น ไม่ต้องการแข่งขันกับใครมากแล้วแข่งรถอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว ก็สู้นะครับ คือคนเราเมื่อเจอโรคอย่างนี้แล้วอ่ะอย่าไปยอมแพ้มัน ผมก็สู้ทุกอย่างอ่ะเอาให้ตัวหายก่อนแล้วก็ยังไงก็เงินเมื่อไหร่ก็หาได้ครับ รักษาตามที่หมอสั่งครับ บางทีป้าข้างบ้านบอกว่าให้กินอย่างนี้สิผมไม่ได้ว่าป้าข้างบ้านไม่ดี ฟังได้อะไรได้ แต่เพียงว่าเรารักษาอย่างที่หมอบอกดูอย่างผมเลยผมยังกลับมาคุยกับพวกพี่ได้เลยใช่ไหมแล้วก็ดูแลตัวเองเขาสั่งห้ามกินอะไรเราก็อย่าไปกิน อย่าไปแบบห้าวกินนู่นห้าวกินนี่มันทำให้ร่างกายทรุดโทรมหมด ผมก็ดูแลตัวเองทุกวันนี้ผมก็ไปฟิตเนสเข้ายิมเกือบทุกวันอาทิตย์หนึ่งก็5 วันเสาร์อาทิตย์พักผ่อนอยู่กับลูกเล่นกับลูกบ้างวันธรรมดาเขาไปเรียนใช่ไหมเราก็ไปฟิตเนสเย็นเข้าโรงงานกลางวันก็ไปฟิตเนสเนี่ยชีวิตผมมีอยู่แค่นี้แฮปปี้แล้วหนี้สินก็ไม่มีแค่เป็นแค่หนี้แค่ค่างวดรถแค่นั้นเองเพราะว่าพวกนี้มันเครื่องมือทำมาหากินเนี่ยมาเราก็ต้องผ่อนใช้จนกว่าจะหมดแค่นั้นเองเสียดายที่ไม่ได้แข่งรถ ก็ตอนนั้นนะผมหมอเขาจะตัดผมใช่ไหมผมบอกไม่ให้ตัดพูดด้วยความเบอร์ยาอะผมบอกว่าผมจะไปรับถ้วยรางวัลปุ๊บหมอก็งงปอก็ไม่ตัดให้ผมด้วยพอตอนหลังปุ๊บผมเข้าไปห้องน้ำแล้วมันมีสายต่อท่อระบายเลือดออกจากหัวใช่ไหมผมเห็นรอยผ่าตัวเองเห็นแล้วเนี่ยอุ้ยผมก็ต้องสกินเฮดดิวะก็เลยตัดผมมันสกินเฮดแค่นี้ผมว่าไม่ได้มีอะไรแล้วก็ออกจากโรงเรียนว่าม.3 เลยเรียนศิวิกรครับอยู่ตรงเอกมัยเป็นคนกรุงเทพครับเป็นคนพระโขนงบ้านอยู่สุขุมวิท101/1คือจบม.3 ก็ไม่อยากเรียนแล้วก็แบบอยากทำงานแล้วเพราะว่าด้วยความที่แบบเราไม่มีเงินอ่ะแล้วการส่งเราเรียนต่อเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เงินเยอะเราก็ไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะเรียนแล้วก็เลยอยากทำงานแล้วอาชีพแรกขายโจ๊กครับเราก็เห็นว่าโจ๊กเนี่ยมันทำไม่ยากแล้วทำขายได้ใครก็ทำขายได้วันกำไร 700-800 เราก็อยู่ได้ใช่ไหมเราก็เลยไปขอสูตรเข้ามาแล้วเรามาทำขายที่หนองแขมตรงข้ามมาช่อง3ทุกวันเนี้ยขายได้จนมีกำไรไปเซ้งเขียงหมูได้คือเห็นคนข้างๆเราเนี่ยเขาขายหมูวัยรุ่นเหมือนกันแล้วมันแบบเดี๋ยวมันเปลี่ยนทองเดี๋ยวมันซื้อรถเราด้วยตอนนั้นที่เราขายโจ๊กอะกำไรมันน้อยเราก็แบบอยากจะแบบมีชีวิตที่ดีอย่างเขาบ้างแล้วเราคิดว่าเราขายโจ๊กไปทุกวันเนี่ยวันหนึ่ง700-800เดือนหนึ่งมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอเห็นอาชีพหมูวันหนึ่งเนี่ยยิ่งขายจำนวนเยอะตัวขึ้นเนี่ยกำไรมันก็คูณขึ้นไปเราก็เลยอยากทำอย่างนี้บ้างก็เลยจบอาชีพขายโจ๊กก็ไปเซ้งเขียงหมูที่ตลาดสดสารยาไปซื้อเขาวันละครึ่งตัวบ้างอะไรบ้างขายหมดบ้างบางทีซื้อเข้ามา 4,000 ขายได้600อย่างนี้ที่เหลือแช่งทำมาแล้วเลยแต่ก็อดทนสู้เพราะว่าอาชีพพวกนี้ถ้าเกิดเราท้อไม่สำเร็จแน่ก็คือผมไปจับหมูเองผมคุกคีกับวงการจับหมูแล้วได้รู้จักแบบคนที่รู้จักฟาร์มก็เข้าไปติดต่อเองบ้างเข้าไปคุยบ้างเหมือนเด็กที่ไปเจรจากับผู้ใหญ่เข้าไปติดต่อนู่นนี่นั่นพอปุ๊บเราเริ่มมีเงินก้อนเนี่ยเราก็ซื้อของเงินสดจำไว้อย่างนะซื้อของเงินสดยังไงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนแล้วได้ของชัวร์ดีแน่นอนมันก็เลยทำให้คนอื่นก็จะนึกถึงเราว่าหมูสดคนเนี้ยค้าขายได้เงินชัวร์แน่นอนปากต่อปากเขาก็หมูสดนะแล้วก็ค่อยๆขยายฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็ถือว่ามาไกลพอสมควรเหมือนกันก็ทำเต็มที่เนี่ยหนักเอาเบาสู้ครับ
แย่ครับแย่มันด้วยคนไม่กล้าใช้เงินแล้วคนไม่มีเงินใช้ด้วย มันแย่มาต้อง3-4 ปีแล้วมันคนก็ไม่มีกำลังซื้อแล้วคนที่ซื้ออยู่ประจำก็บางทีติดพนันออนไลน์เอาเงินไปใช้ในทางที่ผิดเงินที่เคยซื้อเราเงินสดก็ไปเครดิตเราละพอเครดิตเราปุ๊บเราก็ต้องหาเงินอีกก้อนหนึ่งมาอุดตรงนี้อยากขายกับเขาเราก็ต้องทำให้เขาต่อแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่อยากขายกับเขาเราก็เลิกแค่นั้นเองแต่ธุรกิจมันพังมานานแล้ว แล้วมีเคสแบบที่ว่าเขาเคยซื้อเป็นดีกับเราเลยเนี่ยแต่วันนี้เขาไม่ดีกับเราแล้วอย่างเงี้ย โอ้ยผมเจอยิ่งกว่านั้นเยอะ คือลูกค้าเนี่ยซื้อของเราไปเนี่ยเราทำให้ดีหมดผลสุดท้ายไปฟังคนอื่น ฟังก็คือฟังคำพูดว่าเอ้ยของ A มันอย่างนั้นของ A มันอย่างนี้ ไม่ดีอย่างนั้นมันโกงอย่างนี้งั้นพอฟังคนนั้นเสร็จปุ๊บคนนั้นก็ดึงจุงจมูกไปแล้วให้ไปซื้อที่โน่นซื้อที่นี่ทำอย่างนี้อย่างนี้เขาก็โกงกันเอง แล้วเขาก็กลับมาขอซื้อเราเหมือนเดิม แล้วพี่ให้โอกาสไหม ให้แต่ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม เหมือนเป็นแฟนเลิกกันไปแล้วกลับมาคบกันอีกรอบนึงอะมันก็เป็นอย่างนั้นอะก็ไม่คิดนะว่าวันนั้นที่วิ่ง 6.853 อ่ะก็คิดว่าแบบเขาวิ่งกัน 69 ใช่ไหมเราก็คิดว่าแค่เห็นเลข 69 แล้วก็เร็วแล้วใช่ไหมแต่ทีเนี้ยด้วยการขับฝีมือของจ๊อบแล้วก็รถที่ไปที่สมบูรณ์แข่งรถต้องพร้อมแล้วก็ต้องมีดวงทุกอย่างมันผสมผสานกันหมดก็เลยผลก็เลยออกมาดีเร็วที่สุดครับสุดยอดนะมันHall of Fame นะคือสนามที่เขาแข่งรถกันเนี่ยยังไงก็ต้องคลอง5คือยังไงมาตัดสินที่คลอง5แล้ววันนั้นอ่ะมีทั้งหน้ายาวเบนซินหน้ายาวดีเซลก็มีหนุ่ยเป๋อมีรถเสียยูมีรถน้าหยามแล้วเป็นหน้ายาวดีเซลคันที่2ที่ได้รับแชมป์ซุปอัพซึ่งเวลามันก็เร็วกว่าเขาเพื่อนเร็วที่สุดในงานดีกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบวันนั้นที่กระโดดเต้นมันแบบที่สุดแล้วครับเพราะรถคันนี้ผมเป็นคนซื้อพี่บอย MRX มาแล้วผมก็มาใส่นู่นใส่นี่เองอะไรเองอุปกรณ์แต่งทุกอย่างผมซื้อเองหมดจ๊อบมีหน้าที่ประกอบเครื่องไล่เทอร์โบจูนเครื่องขับรถมัน 3-4 หัวมันช่วยกันทำมันก็ออกมาดีบางทีของอะเราไม่ต้องซื้อเทปเหมือนเขาอันละ 4-5 แสนหรอกอันละ100,000 กว่าบาทเนี่ยมันก็วิ่งได้ผมก็ทำให้วิ่งมาแล้วเนี่ยแต่ไปจากบ้านแต่อย่าลืมหยิบดวงไปด้วยนะต้องหยิบดวงไปด้วยโอ้ยไม่ต้องพูดถึงเยอะคนที่ทำรถรุ่นเดียวกันเนี้ยเราก็ยืนอยู่ตรงหลังหน้ายาวเนี่ยวันนั้นผมเอารถไปแข่ง3 คันมีโบใหญ่เกสซิ่งสเปคเฟรมและหน้ายาวเพิ่งเสร็จมันเดินผ่านผมไปอ่ะมันบอกกันนะขับมันเลยนะมันกอดคอนักขับมันมารถตลาดยังไงก็แดกคือแบบผมไม่เอ่ยนะว่าใครอ่ะมันก็ทำให้ผมแบบมันแน่มาจากไหนวะเข้าใจว่าตอนนั้นมึงท็อปฟอร์มอ่ะแต่มึงก็โดนกูแล้วอ่ะซึ่งเมื่อก่อนหน้ายาวผมขับเองพอหลังผมว่าสุขภาพไม่ดีผมว่าให้จ๊อบขับแล้วจ๊อบมันเข้าใจรถง่ายกว่าผมว่าต้องให้คนที่มีฝีมือมากกว่าเขาทำแล้วคุยกันจูนกันเขาเรื่องมากกว่าทำให้เราประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ผมโดนตั้งแต่ดูถูกตั้งแต่ขับรถรอบโอ้ยเห็นไอ้นี่ลงไปกิ้งไม่รู้กี่รอบแล้วใหม่ๆเราก็หมุนประจำเนี่ยผมก็ไปแดกคนที่พูดว่าผมก็ไปแดกหมดแล้วทุกวันนี้กลายเป็นเพื่อนซีกันไปเลยแต่ผมไม่ค่อยจะไปอะไรใครมากมายเล่นรถให้มีความสุขดีกว่ามีกำลังเราก็เล่นไม่มีเราก็จอดแค่นั้นเองเพราะคนใหม่ๆหรือที่เขาพร้อมเขาก็มีทุนสำหรับมาเล่นตลอดใช่คือพอฉีดในตัดไปเนี่ยคือรถออกไปเนี่ยมันคัดมันลื่นพอคัดมันจับปุ๊บผมเติมในตัดเนี่ยพอเติมในตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยรถพอมันจับ 100% แล้วมันแหวงแล้วมันมีในตัดด้วยใช่ป่ะมันก็เลยไอ้ท็อกชั่นบาร์มันเป็นงัดกับกำแพงแล้วมันก็เลยให้รถเราพลิกแต่ผมมันมีสติหมดอ่ะผมยังคานออกมาจากรถเองเลยปิดสวิตช์ปิดไฟปิดสวิตช์ในตัดแล้วก็ออกมาจากรถโดนค่าปรับอะไรครับ โดนค่าเซ็นเซอร์ไป 5,000 ก็บอกว่าค่าเซ็นเซอร์สนาม 5,000 ผมก็ไม่ได้ซีเรียสผมว่าโอนก็โอนไปแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาเห็นเราขนาดนี้แล้วเขาไม่กล้าเก็บตังค์ผมหรอกแต่ผมก็ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันทั้งผู้จัดด้วยทั้งอะไรด้วยแล้วก็จ่ายไปเถอะเพื่อความสบายใจเขาได้ไม่ได้เป็นขี้ปากใครด้วยทำไมพี่ถึงเล่นขับแดงครับพี่ก็ด้วยสุขภาพเลยครับแล้วก็คือทางบ้านเขาบอกว่าไปแข่งเซอร์กิตแข่งได้แต่ไปแข่งแดกเนี่ยมันเหมือนกับว่าควันมันเยอะเขาไม่อยากให้สูบควันเข้าไปเพราะว่าปอดเราก็ไม่ดีแล้วเดี๋ยวมันจะไปลามไปอย่างอื่นไงไปเชียร์ไปช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าขับเองมันก็คงไม่ได้ขับแล้วล่ะ
ก็คือผมตอนนี้ก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็รถก็มีแข่งเซอร์กิตก็คือขับเอง แต่รถแดกก็เป็นหน้าที่จ็อบแล้วก็ฝากเชียร์ฝากติดตามมันด้วยนะครับซุปเปอร์พิกจ็อบมันตีดีเซลครับก็มีแน่ๆคือซุปเปอร์ซีรีส์สนามวันที่ 2 กรกฎาคมเนี่ยคือบางแสนก็ฝากเชียร์ทีมผมด้วยนะครับเบอร์ 89 กับเบอร์ 93 แล้วก็สิ้นปีซุปอัพก็น่าจะเป็นรถหน้ายาวกับเฟรมลำใหม่ เพราะตอนนี้รถผมขึ้นโครงขึ้นบอดี้ทำที่พี่เปิลใกล้เสร็จแล้วก็ต้องไปจ็อบขับ แต่เราก็ไปในทางแบบเพื่อนช่วยกันอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากจะดมควันเยอะผมพูดตรงๆผมว่าต้องระวังตัวอะไรเงี้ยฝากเชียร์ทีมซุปเปอร์พิกจ็อบมอนตีด้วยนะครับก็แข่งรถต่อไปก็เพื่อความสนุกแล้วก็ได้ความสุขด้วยครับแล้วก็ไม่เบื่อใช้ชีวิตไปวันๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานแข่งรถนอกจากแข่งรถเราก็ทำงานแค่นั้นเองครับผม